เป็นโลกที่ย้อนแย้งเมื่อวานนี้วันที่12ธันวาคม2562มีพระราชพิธีเสด็จผ่านชลมาศประชากรชาวไทยได้เห็นได้ยนต์โฉมเรือพระที่นั่งโบราณสุดคลาสสิกมาวันนี้วันที่13ธันวาคม2562หลายคนต่างตกตะลึงเมื่อมีข่าวว่าจะมีการเสด็จไปรับเรือพระที่นั่งเอซิมูธ 77S เรือพระที่นั่งเอซิมูธ 77S อันเป็นเรือสุดหรูหราของอภิมหาเศรษฐีระดับโลกวันนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดของเรือพระที่นั่งเอซิมูธ 77S ว่ามีความหรูหรากันขนาดไหนอย่างไรจากการที่มีประกาศสำนักเจ้าท่าภูมิภาคสาขาฉะเชิงเทราที่ 22/2562 เรื่องการควบคุมการเดินเรือเฉพาะข่าวเนื่องในการเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรและทรงรับเรืออาซิมูธ 77S ด้วยจังหวัดฉะเชิงเทราแจ้งแผนเตรียมการถวายความปลอดภัยในการเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรและทรงรับเรือเอซิมูธ 77S ณท่าเรือโอเชียนมารีนาเมืองพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีไปยังโรงเรียนในร้อยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่13ธันวาคม2562ฉะนั้นเพื่อความเป็นระเบียบในการจราจรทางน้ำและความปลอดภัยในการเดินเรืออาศัยอำนาจตามความในมาตรา52ทวิแห่งพระราชบัญญัติการเดินเรือในแม่น้ำอ่าวไทยพระพุทธศักราช2556ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา3แห่งพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยฉบับที่11พศ2520และมาตรา7มาตรา8แห่งพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยฉบับที่14พศ2535สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาฉะเชิงเทราจึงขอประกาศกำหนดการเดินเรือและควบคุมการจราจรทางน้ำเป็นการเฉพาะคราวดังต่อไปนี้เขตควบคุมการจราจรทางน้ำลัติจูด13องศา13ฟิลิปดาเหนือลองดิจูด100องศา44ฟิลิปดาตะวันออกถึงลัติจูด13-28ฟิลิปดาเหนือลองดิจูดที่100องศา50ฟิลิปดาตะวันออกและลัติจูดที่13องศา13ฟิลิปดาเหนือลองดิจูด13องศาลองดิจูด100องศา45ฟิลิปดาตะวันออกถึงลัติจูด13องศา25ฟิลิปดาเหนือลองดิจูดที่100องศา58ฟิลิปดาตะวันออกวันและควบคุมการจราจรทางน้ำชั่วคราววันศุกร์ที่13ธันวาคม2562ตั้งแต่เวลา 12:00 นถึง 18:00 นคำสั่งการจราจรทางน้ำห้ามเรือกลและเรืออื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องเดินผ่านเขตควบคุมการเดินเรือกำหนดให้เป็นบริเวณจัดพิธีในวันเวลาที่กำหนด 3.2 ให้ผู้ควบคุมเรือระมัดระวังการเดินเรือและปฏิบัติตามคำสั่งประกาศนี้อย่างเคร่งครัดพร้อมฟังคำสั่งเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางน้ำโดยเคร่งครัด 3.3 ให้ผู้ควบคุมเรือผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามประกาศนี้ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่500 บาทถึง 5,000 บาทและเจ้าท่ามีอำนาจยึดประกาศนียบัตรผู้ควบคุมเรือมีกำหนดไม่เกิน6 เดือนจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันวันที่11ธันวาคม2562นั่นคือรายละเอียดของประกาศและคำสั่งเนื่องจากจะมีการเสด็จเดินทางไปรับเรือพระที่นั่งเอซิมูธ 77สำหรับภาพที่เห็นในการประกอบคำบรรยายเป็นภาพเรือเอซิมูธ 77S โมเดล 2018สำหรับเรือพระที่นั่งเอซิมูธ 77S เป็นโมเดล 2019คาดว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางส่วน
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของการยนต์โฉมเรือพระที่นั่งสุดหรู Azimuth 77S ช่างย้อนแย้งเมื่อวานนี้เป็นพระราชพิธีโบราณสุดคลาสสิกขบวนเรือพระที่นั่งเสด็จผ่านชลมาศวันนี้มีการเสด็จไปรับเรือพระที่นั่ง Azimuth 77เรือหรูสุดโมเดิร์นสุดคลาสสิกระดับอภิมหาเศรษฐีของโลกต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามChannel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Wenn Sie spüren, Sie sind schwanger, hat die